อันนี้เราเรียกว่าเฟือกศพฟันนะครับหรือ occlusal splint หรือ fat plane splint ก็ได้นะครับลักษณะจะเป็นเครื่องมือรูปเกือกไม้อย่างเงี้ยนะครับทำสีอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่นิยมใช้สีใสกันนะครับคนไข้ก็จะใส่อย่างนี้นะวางกดลงไปให้ตรงกับฟันบนนะครับใส่ที่ฟันบนนะครับให้แนบกัดฟันมาสิครับนะฮะใส่เฉพาะตอนนอนนะฮะตัวเฟือกฟันเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรก็คือจะใช้ในกรณีคนไข้ที่มีการนอนกัดฟันนะฮะแต่ว่าตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้การนอนกัดฟันหายไปนะเนื่องจากว่าสาเหตุการนอนกัดฟันเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุความเครียดก่อนมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยหลายปัจจัยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเฟือกเนี่ยจะไม่ได้ทำให้การนอนกัดฟันหายไปเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่เฟือกฟันอย่างนี้นะครับฟันเราบนล่างจะเสียดสีกันอย่างรุนแรงระหว่างที่เรานอนทำให้ฟันสึกสั้นเตี้ยลงอย่างรวดเร็วแล้วคนไข้ก็จะมีอาการปวดและเสียวฟันตามมาแต่ถ้าเราใส่เฟือกฟันเนี่ยแทนที่เราจะให้ฟันบนล่างมันขยี้กันนะฮะฟันมันจะมาสีกับแผ่นพลาสติกหรืออะคริลิกเนี่ยแทนทำให้ฟันบนฟันล่างเราไม่สึกเพราะว่าพลาสติกหรืออะคริลิกเนี่ยมันจะนิ่มกว่าฟันเราก็คือแผ่นอะคริลิกมันจะสึกแทนแต่ฟันเราไม่สึกนะป้องกันฟันไม่ให้สึกนอกจากนี้เครื่องมือตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดข้อต่อขากรรไกรที่เราเรียกว่า TMD ได้ด้วยในคนที่มีอาการแบบกรามค้างกรามล็อกหรือปวดเมื่อยขากรรไกรปวดกล้ามเนื้อหน้าหูอย่างเงี้ยนะครับเครื่องมือตัวนี้หรือมีเสียงดังหน้าหูคลิกแกรกอย่างเงี้ยเครื่องมือตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดเจ็บบริเวณข้อต่อขากรรไกรได้ด้วยแล้วก็ป้องกันฟันสึกจากการนอนกัดฟันแต่ไม่ได้รักษาการนอนกัดฟันโดยตรงนะครับคนไข้อาจจะยังกัดฟันอยู่แต่ว่ามันจะไม่ปวดไม่เจ็บและป้องกันฟันสึกดูนะเป็นเคสคนไข้นอนกัดฟันนะแล้วก็ใส่เฟือกฟันเรียกว่า occlusal splint นะครับตัวนี้ใส่เฉพาะตอนนอนนะอย่างนี้จะเห็นว่ามันเก่านิดนึงนะเนื่องจากว่าผ่านการใช้งานมาเยอะตัวนี้ตั้งแต่พฤษภา5 ปีมาแล้วนะนี่คือเดือนนี้คือครบ5 ปีใช้งานมาสมบุกสมบันนะมันก็เลยเก่าเยินนิดนึงแต่ก็ยังใช้ได้นะครับคนไข้ใส่เฉพาะตอนนอนเท่านั้นช่วยป้องกันฟันสึกจากการนอนกัดฟัน